ปวกไม่ตายกำลังกูดิกลับไปไหมอ๋อจะกลับไปบอกเพื่อนว่าเชนไรกระจอกพี่ยังไม่ตายใช่มันทำอะไรพี่ไม่ได้ต่อไปนี้พวกเราจะไม่ตายตายว่าอะไรพี่ว่าอย่ามาแตะตัวกูอ้าวเฮีย